น้ำตกสร้อยสวรรค์อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลมันก็เคยมาเที่ยวแหล่ครับงามแห้งนี่เป็นน้ำตกเป็นผาก้อนหินแอมเป็นภูเขาฟังผมจะเป็นฟังล่าวครับทุกคนจอมฝ่างามแห้งครับเดี๋ยวสิมาใหม่สิมาอีกแน่นอนครับที่ท่องเที่ยวจังหวัดอุบลเท่าครับงานแล้วพาคุณครูสีหน่อยใจมาเที่ยวบนโต๊ะสร้อยสวรรค์เห็นไหมเห็นไหมนี่ครับน้ำตกสร้อยสวรรค์พาคุณครูเที่ยววัดเกิดนะครับทางไปสวยงามดีตามคุณครูไปนะครับผมกับเพิ่งเคยมาเดือนแรกครับอยู่บนแต่ผมเคยมาจากเถื่อเดี๋ยวมาใหม่ครับสวยงามแห้งดอกไม้บ่เมินบ่ไปธรรมชาติสวยงามเลยดีครับโอ้เป็นมากดอกไม้ครับเห็นดอกไม้บ่ได้ตายเอาเบิดสมองตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับเราอยู่กันที่วัดป่าภูปางอำเภอศรีเมืองหนจังหวัดอุบลราชธานี
นี่ครับ มีพญานาคด้วย ขนาดนี้วันนี้ไม่ค่อยมีคนเลย ประกาศเป็นหมดแล้วค่ะมันเหลือ